รู้กันไหมที่เขาว่าอยุธยารวยมากเป็นอาณาจักรแสนล้านเนี่ยเขาเอารายได้มาจากไหนสวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์วิวค่ะเวลาที่เราดูหนังย้อนยุคต่างๆเนี่ยนะคะสังเกตไหมเขาจะชอบบอกกันว่าอยุธยานี่เป็นอาณาจักรที่ร่ำรวยมากๆเป็นอาณาจักรที่เต็มไปด้วยเงินทองคนนั่นก็รวยคนนี้ก็รวยรุ่มรวยไปด้วยทั้งเงินทั้งทองทั้งศิลปะวัฒนธรรมคือเรียกได้ว่าเจริญมากนะคะถึงขนาดที่ว่าพอข้ามมายุคกรุงแตกยุครัตนโกสินทร์แล้วเวลาที่เราพูดไปถึงสมัยอยุธยาเราก็ยังใช้คำว่าเมื่อครั้งบ้านเมืองยังดีคิดถึงอยุธยาจังเลยอยากให้อยุธยากลับมาอีกครั้งประเด็นคือที่ว่าอยุธยารวยเนี่ยรวยขนาดไหนแล้วเขาไปเอารายได้มาจากไหนถึงรวยขนาดนั้นเอาเป็นว่าเราในฐานะคนไทยที่สืบเชื้อสายต่อมาจากบรรพบุรุษอยุธยาจะสามารถทำแบบนั้นได้อีกหรือเปล่าวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยคลิปนี้สนับสนุนโดย Point of View on Tour ทัวร์สนุกและมีสาระ Curated by Point of View จะเป็นอียิปต์หรือรัสเซียก็ทั้งสนุกและมีสาระแน่ๆบรรยากาศแบบนี้ทุกคนก็มีได้เหมือนกันนะคะแล้วอย่าลืมไปเที่ยวด้วยกันค่ะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pointofviewontour.com ค่ะเวลาที่เราบอกว่าอยุธยารวยร่ำรวยต่างๆนู่นนี่นั่นเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเข้าใจไปเองว่าคนไทยเราอวยกันเองค่ะว่าอยุธยารวยอวยตัวเองใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้ววิวต้องบอกทุกคนว่าไม่ใช่นะคะที่วิวบอกว่าอยุธยารวยเนี่ยรวยจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าคนไทยเราบอกกันเองด้วยเพราะว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยในช่วงพีคของอยุธยาเนี่ยนะมีบันทึกมีหลักฐานจากต่างชาติบันทึกเอาไว้ว่าอยุธยาน่าจะร่ำรวยเป็นอันดับที่ประมาณ3ของเอเชียทั้งทวีปได้เลยนะคะรองจากแค่บริเวณที่เป็นจีนปัจจุบันกับบริเวณที่เป็นอินเดียปัจจุบันเท่านั้นแหละซึ่งถ้าใครอยากได้หลักฐานนะวิวเปิดหลักฐานนึงให้ดูแล้วกันเป็นบันทึกของนายเฟอร์นัลเมนเดสปินโตนะคะคนนี้เป็นนักเดินทางชาวโปรตุเกสที่ได้มีโอกาสเข้ามาในอยุธยาเขาเขียนเอาไว้เลยบอกว่าอยุธยาเนี่ยมันเวนิสตะวันออกชัดๆทำไมร่ำรวยขนาดนี้เมืองอื่นอย่างเกาะชวาบาหลีบอร์เนียวซูลูเนี่ยก็ต่างส่งเรือสำเภามาค้าขายกับอยุธยาทั้งนั้นส่งมากันเป็นหมื่นลำสินค้าของอยุธยาเนี่ยนะก็มีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นทองเงินเหล็กตะกั่วดีบุกทับทิมไพลินงาช้างเบนโซอินหรือว่ายางไม้สารส้มน้ำผึ้งน้ำตาลอยุธยามีขายหมดคือเวลาที่เราบอกว่าอยุธยาเป็นเมืองเวนิสตะวันออกเนี่ยคุณคนนี้เขาอาจจะไม่ได้หมายความว่าแบบแค่ใช้แม่น้ำลำคลองเยอะเฉยๆนะคะแต่มันมีนัยยะว่าเวนิสเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางการค้าของยุโรปด้วยดังนั้นฝั่งศูนย์กลางการค้าของยุโรปเป็นเวนิสฝั่งอยุธยานอกจากจะใช้เรือเหมือนกันแล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางการค้าเหมือนกันด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าอยุธยาสมัยนั้นก็คือเจริญรุ่งเรืองจริงๆนะคะทั่วทั้งเมืองสมัยนั้นเนี่ยมีเรือพายขายของเต็มไปหมดทั้งแพของชาวอยุธยาเองแพของชาวต่างชาติก็คือแน่นขนาดเรียกได้ว่ารอบเกาะอยุธยา7 กิโลครึ่งเนี่ยนะมีแต่ร้านขายของแถมทุกวันนี้ก็ยังมีร่องรอยตลาดต่างๆอยู่ตามตรงนี้เต็มไปหมดทั้งตลาดบกทั้งตลาดน้ำรวมกันอีกเป็น100 แห่งดังนั้นก็ไม่แปลกหรอกที่นางเอกเราเนี่ยสักกี่เรื่องไม่ว่าจะเป็นคนย้อนเวลาไปหรือเป็นคนสมัยอยุธยาเองถ้าแก่นแก้วหน่อยก็จะแบบว่าอยากจะหนีไปเที่ยวตลาดกันให้ได้เพราะว่าสมัยอยุธยาตลาดมันคึกคักมากไงทุกคนแถมยังไม่พอนะสมัยนั้นจะไปไหนมาไหนเนี่ยถ้าไม่มีเรือของตัวเองเรือจ้างก็มีเต็มไปหมดเดินทางก็สะดวกตลาดก็เยอะพูดง่ายๆเป็นศูนย์กลางการค้าขายที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะอยุธยาเนี่ยเป็นอาณาจักรที่อยู่มานานมากนะคะอยู่ถึง417 ปีคำถามคือที่บอกว่ารวยขนาดนี้รวยพีคๆแค่ช่วงเดียวแวบเดียวหรือว่ารวยอย่างต่อเนื่องรวยตลอด400 กว่าปีเลยถ้าจะตอบคำถามนี้นะวิวต้องขอแบ่งช่วงเวลาของอยุธยาเนี่ยออกเป็น2 ช่วงเวลาด้วยกันเพื่อความเข้าใจง่ายนะคะเริ่มจากช่วงเวลาที่1คือช่วงเวลาของราชวงศ์อู่ทองตั้งแต่การก่อตั้งอยุธยาจนกระทั่งถึงช่วงราชวงศ์สุพรรณภูมิกับช่วงที่2ก็คือช่วงของราชวงศ์สุโขทัยปราสาททองแล้วก็ราชวงศ์บ้านพลูหลวงค่ะถ้าดูในช่วงแรกของอยุธยาเนี่ยนะคะนับตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าอยุธยามีการค้าขายกับต่างชาติเสมอเลยค่ะคือตั้งแต่แรกเลยนะโดยเฉพาะกับบริเวณอารยธรรมใกล้เคียงนะคะก็คือจีนกับอินเดียนั่นเองเพราะว่าดูจากสถานที่ตั้งของเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะว่าเราอยู่ตรงกลางระหว่าง2อารยธรรมนี้นะคะซึ่งในยุคนั้นเนี่ยนะคะลักษณะการค้าของอยุธยาที่ทำให้อยุธยาแบบรวยขึ้นมาเนี่ยในทางวิชาการวิชาการนะปกติเราไม่ค่อยใช้ศัพท์วิชาการกันซะเท่าไหร่แต่ขอใช้นิดนึงนะคะเขาจะเรียกว่าการค้ากึ่งผูกขาดค่ะก็คือคนที่ดำเนินการด้านการค้าขายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นพระมหากษัตริย์เป็นชนชั้นเจ้านายเป็นขุนนางแล้วคนพวกนี้ก็จะไปค้าขายกับคนทั่วไปเป็นพวกประชาชนเป็นพวกพ่อค้าต่างชาติได้อีกทีนึงนะคะส่วนพวกกำไรจากการขายส่วนหนึ่งแล้วก็พวกค่าธรรมเนียมที่เขาเก็บเวลามีเรือแล่นเข้ามาค้าขายในอยุธยาเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็นรายได้ของกรมพระคลังซึ่งถ้านับอยุธยาในฐานะอาณาจักรนี่แหละค่ะรายได้ของอยุธยา
ยุคนั้นมาจากตรงนี้อันนี้คือฝั่งที่เวลาเขาเดินทางเข้ามาค้าขายกับเราใช่ไหมส่วนฝั่งที่เราส่งออกไปเนี่ยนะคะราชสำนักหรือขุนนางเนี่ยก็จะใช้วิธีแต่งสำเภาค่ะก็คือเหมือนมีเรือสำเภาแล้วก็ให้จ้างคนขึ้นไปเป็นลูกเรือนะคะซึ่งลูกเรือเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติคือจะค้าขายกับชาติไหนก็ใช้คนชาตินั้นไปเลยเช่นจะค้าขายกับจีนแทนที่จะเอาคนไทยเดินทางไปจีนอาจจะไม่คล่องก็ใช้คนจีนนั่นแหละขึ้นเรือไปค้าขายที่จีนจะค้าขายกับแขกก็ใช้แขกนั่นแหละขึ้นเรือไปค้าขายกับแขกซึ่งคนพวกนี้เนี่ยนะคะก็มักจะได้บรรดาศักดิ์จากอยุธยาด้วยคือประมาณว่าเฮ้ยนายค้าขายให้เราป่ะเดี๋ยวเราแต่งตั้งนายเป็นขุนนางของอยุธยาเลยนะในสมัยนั้นก็จะมีบันทึกนะคะว่ามีทั้งคนจีนแล้วก็มีทั้งแขกซึ่งจะเป็นแขกเปอร์เซียกับแขกอินเดียเนี่ยได้บรรดาศักดิ์ของอยุธยาก็มีประมาณศักดินา400เลยนะซึ่งการค้าขายกับชาติทางแขกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีหลักฐานเยอะแต่ว่าทางจีนนี่หลักฐานเยอะหลักฐานแน่นเลยนะคะก็จะมีบันทึกเลยว่าอยุธยาเนี่ยส่งอะไรไปค้าขายกับจีนบ้างไม่ว่าจะเป็นพริกไทยการพูงาช้างแล้วก็พวกของป่าต่างๆเช่นไม้ฝางไม้กฤษณาหนังกวางครั่งกำยานก็จะมีเอาไปถวายจักรพรรดิจีนด้วยนอกจากจีนแล้วก็จะมีญี่ปุ่นด้วยนะคะที่ต้องการไม้ฝางเอาไปย้อมผ้าแล้วก็ต้องการหนังกวางค่ะพวกที่เขาเอาไปหุ้มที่จับดาบซามูไรหรือว่าไปหุ้มชุดเกราะเขานั่นคือหนังกวางจากไทยนะคะส่วนฝั่งสินค้าที่อยุธยารับมาขายกันเองเนี่ยก็จะมีพวกผ้าต่างๆจากอินเดียเราเคยคุยกันไปว่าด้วยเรื่องผ้าลายยางอย่างเงี้ยที่ผลิตที่อินเดียบางทีก็จะเป็นผ้าไหมจากจีนผ้าจากเปอร์เซียน้ำกุหลาบจากเปอร์เซียอย่างเงี้ยชาวอยุธยาก็ใช้กันดังนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยนะคะนอกจากอยุธยาจะร่ำรวยจากการค้าขายแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นค่ะก็คือเวลาเราดูหนังย้อนยุคกันเนี่ยเราจะได้ยินเสียงคนบ่นกันประมาณว่าแคสติ้งคนนี้มันเล่นได้ยังไงนี่มันเป็นลูกครึ่งหน้าจีนมากเลยหน้าฝรั่งมากเลยเข้ามาอยู่ในฉากเซตติ้งแบบนี้ไม่เข้าสักเท่าไหร่เลยนะคะบอกเลยว่าเข้าทุกคนเพราะว่าสมัยอยุธยาเนี่ยนะคะมีชาวต่างชาติเข้ามารับราชการอยู่เป็นประจำอยู่แล้วมีขุนนางขุนนางจีนดังนั้นในอยุธยาเนี่ยปรากฏชาวต่างชาติอยู่กันให้รึมค่ะคือโอเคแหละถ้าเป็นอยุธยาตอนต้นมากๆฝรั่งยังไม่มานะคะเดี๋ยวฝรั่งจะมาต่อไปหลังจากที่วิวเล่าไปอีกแป๊บนึงนะแต่ใดๆก็ตามมันก็มีลูกครึ่งจีนเนี่ยอยู่กันในอยุธยาอยู่แล้วค่ะเรียกได้ว่าการค้าขายในยุคนั้นนะไม่ว่าจะเป็นกับต่างชาติหรือค้าขายกันเองเนี่ยก็พัฒนาไปพร้อมกันเฟื่องฟูมันตั้งแต่ต้นอยุธยาแล้วค่ะซึ่งหลายคนฟังแล้วงงนะคะว่าเฮ้ยอยุธยาจะเป็นศูนย์กลางการค้าขายได้ยังไงในเมื่อพวกเมืองท่าศูนย์กลางการค้าขายทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องอยู่ติดทะเลไม่ใช่หรอเมืองอื่นๆที่เป็นเมืองท่าเขาก็อยู่ติดทะเลกันทั้งนั้นแหละและอยุธยาเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินขนาดนี้ขนาดกรุงเทพอะยังใกล้ทะเลมากกว่าอยุธยาเลยแล้วจะไปเป็นเมืองท่าได้ยังไงนะคะใช่ค่ะตัวอยุธยาเองอาจจะไม่ได้อยู่ติดทะเลแต่อยุธยาเขาใช้วิธีที่เหนือชั้นกว่านั้นก็คือเขาก็ใช้เมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของเขาหรือว่าเมืองที่เขาแผ่อิทธิพลไปถึงในการเป็นเครือข่ายการค้าขายของเขาไงดังนั้นเราจะเห็นเทรนด์ในทางการเมืองของอยุธยาเนี่ยที่พยายามไปยึดเมืองนั้นเมืองนี้หลายๆเมืองก็เป็นเมืองท่านี่แหละอย่างมฤตนาวศรีซึ่งเราจะเห็นเลยนะคะเวลาที่เราพูดถึงสงครามระหว่างอยุธยากับพม่าเนี่ยชื่อมฤตนาวศรีจะโผล่มาประจำก็เพราะว่าตรงนั้นมันติดทะเลแล้วมันเหมาะที่จะเป็นเมืองท่าไงเราก็อยากได้ฝั่งพม่าเขาก็อยากได้เหมือนกันหรืออย่างอีกที่นึงนะคะก็คือที่เมืองมะละกาค่ะมะละกานี่เป็นจุดที่แบบเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยเพราะว่าจะไปตะวันออกก็ได้จะไปตะวันตกก็ได้ทางฝั่งอยุธยาก็มีความพยายามมากๆเลยในการแผ่อำนาจนะคะไปให้ถึงมะละกามีทั้งยุคที่แบบส่งของไปขายคือค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับมะละกามีทั้งยุคของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่พยายามจะไปยึดมะละกาเลยแต่ว่าตอนนั้นก็คือทำไม่สำเร็จนะก็เลยเปลี่ยนใหม่เอาเป็นว่าในเมื่อยึดมะละกาไม่ได้เพราะว่าโปรตุเกสเข้ามาที่มะละกาละงั้นเราไปตั้งศูนย์กลางการค้าขายที่ปัตตานีแทนและเราก็จะเห็นเลยว่าปัตตานีก็อยู่ภายใต้อำนาจของอยุธยายาวมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะคะซึ่งจังหวะที่ไปตั้งเมืองตรงปัตตานีให้เป็นแบบศูนย์กลางการค้าขายของอยุธยาเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่โปรตุเกสเนี่ยมาถึงมะละกาใช่ไหมพอมาถึงมะละกาก็ขึ้นมาที่อยุธยาพอดีจังหวัดนั้นเราก็เลยได้ค้าขายกับทางตะวันตกไปด้วยอีกเราจะเห็นว่าเครือข่ายการค้าขายของอยุธยาเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะทั้งภายในทั้งภายนอกแต่อยุธยาไม่หยุดแค่นั้นค่ะเพราะว่าอยุธยาก็เริ่มใช้ระบบการบริหารแบบใหม่ๆเพื่อรองรับสิ่งนี้อย่างที่เราเรียนประวัติศาสตร์อยุธยากันเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการปฏิรูปอยุธยาครั้งใหญ่เลยในการปกครองก็คือในช่วงสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถคุณชื่อไหมคุณชื่อมากเพราะวิเพิ่งพูดไปเมื่อนาทีที่ผ่านมานะคะในจังหวัดพระองค์เนี่ยเป็นสมัยที่พวกราชวงศ์ต่างๆของอยุธยาหยุดตีกันพอดีก็เลยสงบเสร็จการค้ากำลังมาก็เลยได้จังหวะในการปฏิรูปการปกครองนะคะปรับกฎมนเทียนบานปรับการปกครองนู่นนี่นั่นแล้วก็จัดตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่ากรมท่าให้ไปอยู่ภายใต้การปกครองของพระคลังอีกทีนึงซึ่งกรมท่านี่ก็จะดูแลทั้งความเรียบร้อยทั้งระเบียบด้านการค้าการขายเก็บเงินแล้วก็ควบคุมด้วยว่าชิ้นไหนขายได้ชิ้นไหนห้ามขายชิ้นไหนที่มีข้อจำกัดคนนี้ขายได้คนนั้นขายไม่ได้แล้วขายไปต้องเก็บภาษีเท่าไหร่อะไรยังไงกรมท่าดูแลนะซึ่งพอมีทั้งระบบภาษีทั้งระบบค่าธรรมเนียมมารองรับเนี่ยแปลว่ายิ่งอยุธยาค้าขายได้เยอะเท่าไหร่กรมท่าก็สามารถเก็บเงินเข้าส่วนกลางของอยุธยาได้มากเท่านั้นนะคะแล้วบอกเลยว่าภาษีอยุธยานี่คือวุ่นวาย
สับสนมากมีหลากหลายภาษีมีตั้งแต่แบบจังกอบอากรสวยมีอะไรเต็มไปหมดเลยเหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปในคลิปที่บอกว่าสวยเคยถูกกฎหมายไปฟังคลิปนั้นเอานะแต่เราก็จะเห็นค่ะว่าในยุคสมัยนี้ความร่ำรวยของอยุธยาก็หมายความว่าพระคลังร่ำรวยซึ่งก็แปลว่าไม่ใช่ทุกคนในอยุธยาร่ำรวยความร่ำรวยเนี่ยก็จะกระจุกอยู่กับชนชั้นปกครองแล้วก็อาจจะรวมไปถึงพ่อค้าด้วยไม่ได้ไปถึงไพร่ไม่ได้ไปถึงทาสนะคะแต่ใดๆก็ตามถึงความรวยจะกระจุกอยู่กับคนกลุ่มหนึ่งแต่ความรวยนั้นเนี่ยมันก็กระจายไปให้เราได้เห็นว่าพอคนกลุ่มนี้รวยปุ๊บบ้านเมืองก็พัฒนาตามไปด้วยเพราะว่าเขาสามารถมีเงินไปสร้างวัดใหม่ได้ไปสร้างศิลปะไปทำให้เกิดความสวยงามวัฒนธรรมก็เฟื่องฟูตามไปด้วยเนี่ยไม่นับว่าสมัยนั้นเขาจัดระบบเรื่องการแบบใช้กำลังพลกำลังไพร่อะไรใหม่อีกนะบ้านเมืองก็เลยยิ่งเจริญพรวดขึ้นไปเลยค่ะนี่แค่ครึ่งแรกของอยุธยานะยังไม่รวมครึ่งหลังนะคะที่วิวบอกว่าเป็นสมัยราชวงศ์สุโขทัยปราสาททองแล้วก็บ้านพลูหลวงที่ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยอยุธยายิ่งรวยหนักกว่าเดิมค่ะเพราะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามามากกว่าเดิมไม่ว่าจะเป็นฮอลันดาอังกฤษฝรั่งเศสก็คือเข้ามาเดินกันอยู่เต็มอยุธยาเลยจนถึงขั้นที่หลายๆชาติเนี่ยสามารถตั้งหมู่บ้านตัวเองในอยุธยาได้เลยนะคะอย่างหมู่บ้านฮอลันดาหมู่บ้านญี่ปุ่นหมู่บ้านฝรั่งเศสในอยุธยาคือมีมีโบสถ์มีอะไรคือแบบจริงจังไปเลยนะแล้วก็มีชาวต่างชาติที่ได้รับบรรดาศักดิ์เป็นเรื่องปกติในอยุธยาเลยนะคะอย่างออกยาเสนาภิมุขเนี่ยก็เป็นชาวญี่ปุ่นชื่อว่ายามาดะนางามาสะแล้วความร่ำรวยของอยุธยาตอนครึ่งหลังเนี่ยก็คือรวยไปจนถึงขั้นที่ว่าไม่ใช่แค่ชนชั้นปกครองแล้วที่รวยอย่างเดียวนะความร่ำรวยกระจายมาถึงไพร่ด้วยทำให้ในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยอยุธยาเริ่มผลิตของใช้เองน้อยลงคือสมัยก่อนเนี่ยอยากกินผักอาจจะปลูกผักอยากกินอาหารอาจจะต้องทำเองแต่ช่วงอยุธยาครึ่งหลังเนี่ยมันเริ่มมีของสำเร็จรูปขายมากขึ้นเพราะคนแบบว่าฉันจะทำเองทำไมเศรษฐกิจดีฉันมีเงินฉันก็ซื้อสิเริ่มมีแบบร้านขนมจีนร้านข้าวแถมในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยมันยังมีสิ่งใหม่เข้ามาที่ทำรายได้ของอยุธยาเป็นกอบเป็นกำเลยค่ะนั่นก็คืออาวุธปืนค่ะทุกคนถามว่าปืนทำให้อยุธยารวยได้ยังไงเพราะว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยอยุธยาเขาเปลี่ยนระบบละจากเดิมวิวบอกว่าเป็นกึ่งผูกขาดใช่ไหมเขาบอกว่าไม่แล้วจ้ะฉันไม่กึ่งผูกขาดแล้วจ้ะฉันเปลี่ยนระบบผูกขาดสมบูรณ์คือในยุคนี้เขาเปลี่ยนระบบเป็นว่าเขาจะมีกำหนดเลยว่าสินค้าดังต่อไปนี้1 2 3 4 5 6 7 8เป็นสินค้าผูกขาดห้ามใครค้าขายเด็ดขาดนอกจากพระคลังอย่างเดียวคุณจะเป็นขุนนางคุณจะเป็นอะไรก็ไม่ได้ต้องเป็นพระคลังเท่านั้นใครอยากขายไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติชาติไหนอยากจะขายให้ประชาชนอยุธยาไม่ได้นะคะต้องขายให้กับพระคลังเท่านั้นใครอยากซื้อจะไปซื้อจากชาวต่างชาติโดยตรงก็ไม่ได้ต้องมาซื้อจากพระคลังซึ่งแน่นอนว่าพอเขาเป็นการค้าผูกขาดเขาก็สามารถกำหนดได้ไงว่าเฮ้ยคุณขายแพงขนาดนี้เราไม่ซื้อนะแล้วถ้าเราไม่ซื้อก็ไม่มีใครซื้อเลยคุณก็ต้องไปขายที่อื่นไกลๆเลยกดราคาลงมาให้ต้นทุนถูกส่วนเวลาจะขายออกฉันจะขายราคานี้ใครจะทำไมเขาก็สามารถขายแพงได้ก็ทำกำไรได้เยอะซึ่งไอสินค้าผูกขาดเนี่ยมันมีทั้งสินค้าที่ชาวบ้านขายให้พระคลังเพื่อพระคลังไปขายต่างชาติและมีทั้งสินค้าที่ต่างชาติขายให้พระคลังเพื่อพระคลังไปขายให้กับคนอื่นๆในประเทศด้วยนะตัวอย่างสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยนะคะก็มีตั้งแต่พวกของป่าต่างๆที่ผลิตได้ในประเทศเราเช่นไม้ฝางไม้กฤษณาดีบุกงาช้างดินประสิวหนังสัตว์รวมไปถึงพวกอาวุธปืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต่อให้พวกนี้มันเป็นของต้องห้ามแต่เราฟังชื่อเราก็รู้ว่าต่างชาติอยากได้หรือชาวอยุธยาก็ต้องใช้ดังนั้นเงินก็เข้าพระคลังแบบรัวๆไปเลยคือถ้าจะให้คำนวณเป็นเงินปัจจุบันคงไม่รู้ว่าจะคำนวณได้เท่าไหร่แต่ว่ามีบันทึกเอาไว้นะคะจากคำให้การของกรุงเก่าบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยพวกของต้องห้ามพวกนี้ทำรายได้ให้กับพระคลังคือประมาณ 400,000 บาทต่อปีเลยนะซึ่ง 400,000 บาทในยุคนั้นเทียบเป็นเงินปัจจุบันเทียบไม่ถูกเลยเพราะว่าเอาแค่รุ่นพ่อรุ่นแม่พวกเราหรือว่ารุ่นปู่ย่าตายายพวกเราก็ก๋วยเตี๋ยวชามละไม่ถึงบาททุกคนแล้วนั่นย้อนกลับไปอีกหลายร้อยปีคิดว่าบาทนึงมันเยอะขนาดไหนดังนั้นความมั่งคั่งของอยุธยายุคนั้นคือมั่งคั่งมากรวยมากมีเงินเอาไปปฏิสังขรณ์วัดสร้างวัดทำเงี้ยวหงอนอะไรคือศิลปะมันก็เลยเฟื่องฟูเพราะว่ามันร่ำรวยนี่แหละแล้วก็ในช่วงสมัยยุคที่2นี่เองค่ะที่ทำให้เกิดยุคทองของกรุงศรีอยุธยานะคะนั่นก็คือสมัยของสมเด็จพระนารายมหาราชค่ะที่เราก็ได้เรียนกันบ่อยๆนะว่าเรามีการค้าขายกันใหญ่โตมากชาติตะวันตกทั้งหลายคือมาเดินกันแบบเต็มไปหมดในอยุธยานะคะถึงขนาดที่เราสามารถไปเจริญสัมพันธไมตรีกับที่ฝรั่งเศสได้คิดดูว่าสมัยนั้นคงไม่ได้ไปเจรจาการทูตอะไรกันแบบว่าเป็นเพื่อนกันธรรมดาหรอกถ้าสมมติว่าไม่ได้ค้าขายกันคิดดูว่าเขาให้ความสำคัญกับเราขนาดไหนถึงขั้นที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาเจริญสัมพันธไมตรีกันแบบนั้นนะคะแล้วยิ่งพอมีการเจริญสัมพันธไมตรียิ่งมีคอนเนคชั่นกันยิ่งโอ้โหเฟื่องฟูมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะยุคนั้นเนี่ยถ้าใครไปดูพวกวังนารายราชนิเวศที่ลพบุรีอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ยความเจริญเนี่ยเข้ามาที่อาณาจักรเยอะมากมีถึงขั้นว่ามีตึกแบบสไตล์ตะวันตกมีห้องเก็บไวน์มีนู่นมีนี่คือเอาว่าอยุธยาตอนนั้นเฟื่องฟูสุดๆนะคะถึงความเจริญจะดรอปลงบ้างเล็กน้อยตอนที่เปลี่ยนราชวงศ์มาเป็นราชวงศ์บ้านพลูหลวงเพราะว่าเรามีความขัดแย้งทางการเมืองทั้งภายในแล้วก็กับชาวต่างชาติด้วยคือตอนนั้นมีเรื่องกลัวคอนสแตนติโฟคอนกับกลัวฝรั่งเศสจะมายึดอยุธยาใช่ไหมกลัวว่าแบบจะมีการเปลี่ยนศาสนาอะไรนะคะ
แต่ความเจริญนั้นน่ะก็ไม่ได้หายไป 100% หลังจากมีการเปลี่ยนราชวงศ์ค่ะเพราะว่าเขาก็ยังค้าขายกับคนอื่นต่อไงแล้วมันก็ยังร่ำรวยอยู่นึกออกไหมความเจริญนั้นก็ยังสืบต่อมาอีก80 ปีจนกระทั่งสิ้นสุดกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะดังนั้นถ้าสรุปจากที่เล่ามาทั้งหมดเลยเนี่ยสิ่งที่เป็นเหตุผลแบบยืนหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้อยุธยาร่ำรวยก็เพราะว่าอยุธยาวางตัวเป็นเมืองท่าให้คนนั้นคนนี้เข้ามาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันนี่แหละประเด็นคือแล้วอะไรทำให้อยุธยาเป็นเมืองท่าได้สำเร็จขนาดนั้นเพราะว่าก็อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าที่ตั้งของอยุธยามันไม่ได้อยู่ติดทะเลคือก็ต้องบอกว่าก็ใช่ค่ะตัวอยุธยาไม่ได้ติดทะเลแต่ที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยได้เปรียบหลายต่อหลายด้านมากแล้วทำให้แบบมีปัจจัยต่างๆมากมายที่ทำให้อยุธยาร่ำรวยนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยถึงไม่ได้ติดทะเลแต่เหมาะมากกับการเพาะปลูกอยุธยาเป็นศูนย์รวมของแม่น้ำหลายสายมากแล้วทำให้อยุธยาสามารถอยู่ได้โดยแบบพึ่งตัวเองไม่ต้องไปพึ่งเมืองอื่นเพราะว่าในยุคนั้นผลิตอาหารได้เองก็คือจบแล้วนะคะถ้าใครเคยดูคลิปที่วิวเล่าถึงสุโขทัยจะเห็นว่าสุโขทัยมีปัญหาตรงนี้เพราะว่าสุโขทัยเพาะปลูกยากกว่าพอเพาะปลูกยากอาหารก็เป็นปัญหานะคะนี่คือสาเหตุที่ทำให้อยุธยาสามารถขึ้นแซงสุโขทัยได้ค่ะส่วนเรื่องที่2เลยก็คือที่ตั้งของอยุธยาเนี่ยเป็นที่ตั้งที่อยู่ระหว่างจีนกับอินเดียซึ่งเราก็รู้กันว่านี่คือ2อารยธรรมที่ใหญ่มากเขาต้องการค้าขายสุดๆอยู่แล้วจีนกับอินเดียเขาก็อยากค้าขายกันเองแต่จะเดินทางรวดเดียวจากจีนไปอินเดียจากอินเดียไปจีนมันก็อาจจะเหนื่อยเกินไปมันก็ต้องมีการแวะพักระหว่างทางไงแล้วอยุธยาอยู่ตรงกลางตรงนั้นพอดีเป๊ะไม่ไกลเกินไปดังนั้นแปลว่าการเดินทางระหว่าง2อารยธรรมนี้มาแวะที่อยุธยาก็ชิลแล้วพอมาแวะตรงนี้เป็นชุมทางค้าขายด้วยก็สามารถค้าขายไปด้วยระหว่างทางได้เช่นเดียวกันนะคะยังไม่พอค่ะการที่อยุธยาเนี่ยไม่ได้อยู่ติดทะเลที่บอกว่าไม่ได้อยู่ติดทะเลไม่ควรจะเป็นเมืองท่าการไม่อยู่ติดทะเลของอยุธยานี่แหละเป็นประโยชน์ทุกคนเพราะว่าในหน้ามรสุมเนี่ยเมืองที่ติดทะเลก็คือโดนมรสุมพัดโดนอะไรมีปัญหาหนักหน่วงอยู่แล้วเรือจอดไม่ได้เรือล่มเรือคว่ำนู่นนี่นั่นแต่สำหรับอยุธยาเนี่ยมีคลองเข้ามาจากทะเลได้แล้วอยู่ไกลพอที่หน้ามรสุมเนี่ยจะไม่เจอมรสุมดังนั้นแล่นเรือมาจากจีนปุ๊บกำลังจะเข้าหน้ามรสุมแวะอยุธยาพักหน่อยดีกว่าเอาเรือมาจอดเข้าไปอยู่ตรงอยุธยาไม่เจอมรสุมเดินทางจากอินเดียจะไปจีนก็แวะได้เหมือนกันแล้วในระหว่างที่แวะก็เป็นเมืองที่เจริญก็สามารถค้าขายรอได้เนี่ยมันเป็นจุดที่เหมาะมากๆกับการที่ทุกคนจะแวะแล้วยังไม่พอต่อให้ไม่ติดทะเลแต่ว่าที่เนี่ยมีคลองเต็มไปหมดมีแม่น้ำขนาดใหญ่เข้ามาถึงด้วยดังนั้นมันคือฮับที่สามารถเชื่อมต่อทุกอย่างได้โดยที่ตัวเองไม่ต้องอยู่ติดทะเลค่ะแล้วอยุธยาก็รู้ข้อดีตรงนี้ก็เลยขุดคลองเพิ่มเต็มไปหมดเป็นแบบเป็นทางลัดให้เข้ามาง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นคลองลัดบางกรวยคลองลัดบางระมาดคลองด่านคลองมหาชัยก็ขุดเส้นทางการค้าสำคัญของอยุธยาก็เลยไม่ได้มีแค่ทางแม่น้ำเจ้าพระยาสายเดียวนะคะแต่แบ่งออกเป็นถึง5สายด้วยกันและเป็นเส้นทางการค้าขายทั้งทางบกและทางน้ำเลยทางแรกขึ้นไปทางเหนือเชื่อมกับหัวเมืองทางเหนือเนี่ยไปทางปิงวังยมน่านได้ดังนั้นอยุธยาเชื่อมถึงเชียงใหม่เป็นอะไรศูนย์กลางการค้าขายที่สามารถเชื่อมต่อกับทั้งพม่า12ปันนายูนานรวมถึงลานช้างด้วยนะคะส่วนทางตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็สามารถไปทางบกได้เพราะว่าภูเขาที่กั้นเนี่ยไม่ได้สูงมากทางนั้นก็เชื่อมกับลานช้างเชื่อมกับพวกเขมรไปก็สามารถนำเอาสินค้าหลากหลายเข้ามาที่อยุธยาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังแร่ธาตุงาช้างสมุนไพรก็เอาเข้ามาได้เหมือนกันส่วนทางชายทะเลตะวันตกก็เป็นทางออกทะเลเป็นทางไปค้าขายทางนี้ก็ง่ายเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็มีเส้นทางอยู่แล้วนะคะคือไปทางแม่น้ำท่าจีนออกแม่กลองแล้วก็ลพบุรีแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกทางชายฝั่งทะเลทางหัวเมืองใต้ขอดอกจันไว้ก่อนคำว่าใต้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าภาคใต้ทุกวันนี้นะคือใต้อยุธยานะคะเช่นนนทบุรีเพชรบุรีสาครบุรีของที่รับจากทางนั้นมาขายนะคะก็จะมีตั้งแต่กะปิน้ำปลาปูเค็มปลาทูสาคูกำมะถันน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลกรวดค่ะถัดมาทะเลชายฝั่งตะวันออกทางนี้ก็ง่ายอีกออกไปทางแม่น้ำบางปะกงได้จากนั้นก็ต่อไปอ่าวไทยใช่ไหมซึ่งทางนั้นก็จะเชื่อมไปทางเวียดนามไปทางทะเลจีนใต้ได้อีกแถมอีกทางนึงง่ายสุดเลยคือลงทางใต้ไปนะคะหมายถึงใต้อยุธยานะก็สามารถออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่พัฒนามาเป็นพิเศษเลยมีจุดที่เขาพัฒนาให้รับเรือได้มากกว่าที่อื่นมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกแถมขุดคลองเชื่อมอะไรกันเรียบร้อยจุดนี้ก็เลยจะฮอตแล้วก็ป๊อปกว่าจุดอื่นค่ะนี่แหละก็คือปัจจัยของอยุธยาเองที่ทำให้อยุธยากลายเป็นศูนย์กลางการค้าขายนะคะทั้งที่ตัวเองไม่ได้อยู่ติดทะเลแต่นี่ไม่ใช่สาเหตุเดียวค่ะที่ทำให้อยุธยาเจริญรุ่งเรืองขนาดนั้นบังเอิญว่าอยุธยาเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาที่เพอร์เฟกต์ไปอีกเพราะว่าปัจจัยภายนอกถ้าเรามาดูจากทั้งโลกจะเห็นว่าในช่วงเวลาที่อยุธยากำลังแบบว่ารุ่งเรืองร่ำรวยอยู่นั้นมันคือช่วงประมาณศตวรรษที่16ซึ่งช่วงเวลานั้นเนี่ยทั้งโลกเขาอยู่ในเวลาที่เขาเดินเรือค้าขายกันยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคแห่งการสำรวจมันเป็นยุคที่เขาเดินเรือกันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเดินเรือค้าขายเผยแผ่ศาสนาเริ่มมีการติดต่อสัมพันธ์ทางการทูตกันชาติต่างๆที่เดินเรือได้เขาก็พยายามเดินเรือแสวงหาทรัพยากรใหม่ๆเริ่มมีการมองหาคู่ค้ามีการตั้งบริษัทอย่าง VOC Dutch
East India Company อย่างเงี้ยหรืออย่าง East India Company ของอังกฤษก็เกิดยุคสมัยประมาณนี้เหมือนกันนะคะผลที่ตามมาก็คือพวกเนี้ยออกเดินเรือไปทั่วโลกไปพยายามหาทรัพยากรแล้วก็อาจจะล่าอาณานิคมด้วยตรงไหนเป็นเกาะเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางการค้าไปเป็นศูนย์กลางการค้าได้แป๊บหนึ่งก็โดนเขายึดเป็นอาณานิคมแต่ประเด็นคือของอยุธยาเนี่ยดันได้ผลพลอยได้จากการเป็นศูนย์กลางการค้าด้วยปัจจัยทั้งหมดที่ผ่านมาแต่อยุธยาไม่ใช่เกาะดังนั้นก็ไม่โดนยึดเป็นอาณานิคมอีกอยุธยาก็เลยได้เปรียบสุดๆทั้งในแง่ของที่ตั้งของตัวเองรวมถึงในแง่ของสถานการณ์โลกนั่นเองค่ะและนี่แหละก็คือสาเหตุที่ทำให้อยุธยาร่ำรวยเป็นอาณาจักรที่แบบว่าเฟื่องฟูมากๆในยุคสมัยของตัวเองนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะบอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยอยากเห็นเหมือนกันนะอยากเห็นวันที่อยุธยาแบบรุ่งเรืองถึงขีดสุดว่ามันเจริญขนาดไหนแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายเหมือนกันนะคะที่ตัวอยุธยาเนี่ยไม่ได้เหลือให้เราเห็นอะไรขนาดนั้นเอาว่าเราเห็นแค่ตัวพวกโบราณสถานเราก็เห็นแล้วว่าอยุธยาใหญ่ขนาดไหนเราเห็นแค่พวกกรุต่างๆที่แตกมาเราก็เห็นแล้วว่าแบบอยุธยาร่ำรวยถ้าเราได้เห็นแบบภาพของอยุธยาทั้งหมดที่มันยังอยู่เนี่ยคงแบบฟินน่าดูนะทุกคนแต่ใดๆก็ตามเราก็อาจจะพอเห็นภาพนั้นได้บ้างจากวัดพระแก้วของเรานะคะที่พวกแบบวรรณคดีชอบเขียนกันใช่ไหมประมาณว่านึกว่าอยุธยาที่ล่มไปแล้วเนี่ยอยุธยายศล่มแล้วลอยสวรรค์ลงรือประมาณว่าอยุธยาที่ล่มไปแล้วเนี่ยลอยกลับลงมาจากสวรรค์อีกครั้งหรอแต่ก็จะมีบางคนบอกไว้เหมือนกันบอกว่าพยายามจะให้เหมือนเดิมแต่มันก็คือแบบจำลองของเดิมไงเราไม่มีวันรู้ได้เลยว่ายุคนั้นสมัยนั้นที่มันเจริญจริงๆเนี่ยมันเจริญขนาดไหนนะคะว่าแต่ทุกคนฟังแล้วคิดไงบ้างคะลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ